ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นอันนี้ก็คือไข่ตุ๋นหมูเด้งโดยใส่มะเขือเทศมะเขือเทศเป็นลูกๆเลยนะคะตัวนี้นะคะ2อันนี้นะคะส่วน2อันนี้ก็คือไข่ตุ๋นหมูเด้งพริกนะคะจะมีทั้งพริกซอยแล้วก็พริกเป็นลูกเลยนะคะนี่2อันนี้จะมีแต่พริกนะคะ2อันนี้จะมีมะเขือเทศนะคะมีแครอทแล้วก็มีต้นหอมนะคะนี่ไข่ตุ๋นพริกมะเขือเทศนะคะแซ่บกินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็มีพริกน้ำปลาด้วยเนาะแล้วก็พริกจากไข่ตุ๋นด้วยนะคะเนี่ยพี่น้องเนี่ยน่าอร่อยสุดๆเลยร้อนๆร้อนๆอยู่เลยนะคะใส่นมด้วยนะคะใส่นมใส่กะทินะคะแซ่บๆด้วยพี่น้องนะคะมีนมมีกะทินะคะแล้วก็ปรุงด้วยรสดีแล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะคะแป้งนัวนะคะแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะเนี่ยไข่ตุ๋นมะเขือเทศหมูเด้งแล้วก็ไข่ตุ๋นพริกหมูเด้งนะคะมาลองกินลองชิมกับยายละเอียดค่ะแซ่บๆพี่น้องแซ่บๆเช้านี้นะคะแล้วก็ร้อนๆเลยไอห้วนๆเลยนะคะตอนนี้นะคะใครที่ชอบพริกนะคะใครที่ชอบกินพริกนะคะกินเผ็ดนะคะก็สามารถกินได้นะคะพริกถ้านึ่งแล้วก็จะลดความเผ็ดลงนะคะจะไม่เผ็ดมากนะคะจะอร่อยนะคะสำหรับคนที่ชอบกินพริกเนาะพี่น้องนะคะอันนี้ก็มีมะเขือเทศมะเขือเทศนะพี่น้องง่วยหน่อยๆนะคะลูกเล็กๆนะคะใส่เป็นลูกเลยนะคะเดี๋ยวมาชิมกับยายละเอียดค่ะแซ่บๆเช้านี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเสร็จแล้วนะคะพี่น้องนะคะไข่ตุ๋นหมูเด้งหน้าพริกสดแน่มีพริกหั่นแล้วก็มีพริกสดด้วยนะคะพริกสดจะลอยหน้าข้างบนนะคะพี่น้องมีพริกหั่นแล้วก็มีพริกลอยหน้าด้วยนะคะไข่ตุ๋นหมูเด้งพริกสดไข่ตุ๋นหมูเด้งมะเขือเทศนะคะอันนี้ยายละเอียดใส่มะเขือเทศเป็นลูกเลยนะคะเดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะเนี่ยพี่น้องเป็นลูกๆแบบนี้เลยนะคะมะเขือเทศลูกเล็กๆนะคะมะเขือเทศบ้านเฮาคืออื่นมะเขือเครือนะคะพี่น้องมะเขือเครือนะคะหรือว่าบักเลนเนาะพี่น้องเนาะนะคะภาษาไทยก็เรียกมะเขือเทศนะคะนี่ก็คือมะเขือเทศเป็นลูกเลยนะคะพี่น้องยายละเอียดใส่เป็นลูกๆเลยนะคะลูกเล็กๆใส่เยอะๆนะคะเพราะว่าเราชอบกินนะพี่น้องเนาะนี่นะคะตัวนี้จะเป็นหมูเด้งนะคะหมูเด้งแล้วก็มะเขือเทศนะคะอร่อยหอมเปรี้ยวๆนะคะพี่น้องเพราะว่ามะเขือเทศถ้ามันเปรี้ยวนะพี่น้องเนาะต่อไปก็มากินหน้าพริกสดกันนะคะใครที่ชอบกินเผ็ดนะคะใครที่ชอบกินเผ็ดนะคะนี่จะชอบมากเลยนะคะมีทั้งพริกลอยหน้าแล้วก็พริกหั่นนะคะพี่น้องพริกหั่นละเอียดใช้พริกเขียวนะคะแซ่บหน่องแซ่บนะคะหมูเด้งพริกสดนะคะอร่อยขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะคะถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามได้อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดเมนูอร่อยแซ่บๆกับยายละเอียดนะคะขอบคุณที่มารับชมนะคะ